สวัสดีเพื่อนสมาชิกนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรมีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับสามารถเข้ามาชมที่ร้านได้หรือเว็บไซต์ได้ตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพามาดูตัวอย่างการทำงานของพ่นหมอกนะครับเป็นพ่นหมอกอันต้าโซนิกขนาด40หัวพ่นบอดี้สแตนเลสทั้งหมดนะครับทั้งชุดเลยเป็นสแตนเลสอย่างดีอย่างหนาเลยนะครับมีพัดลมเป่าหมอก2ตัวอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนี่นะครับบอดี้เนี่ยสแตนเลสอย่างหนาเลยนะครับนี่คือพัดลมเป่าหมอก2ตัวเป็นดับเบิลเลยนะครับจุดนี้เป็นพัดลมสำหรับระบายความร้อนในห้องคอนโทรลนะครับห้องทำงานของพวกหม้อแปลงต่างๆมาแบบ2ท่อนะครับ2ท่อนี่นะครับหมอกที่ออกมาเห็นไหมละเอียดมากเพราะฉะนั้นเหมาะกับสำหรับทุกๆที่ที่ต้องการความชื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนกฟาร์มเห็ดฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์ต่างๆงานออร์แกไนซ์งานจัดสวนนะครับงานเปิดตัวสินค้าต่างๆนะครับไปเจอแสงไฟแล้วจะสวยมากนะครับเราหรือว่าจะเป็นม่านที่ออกมาจากน้ำตกหลังน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะให้หมอกอารมณ์เหมือนธรรมชาติมากๆนะครับเราสามารถที่จะต่อท่อไปในจุดที่ต้องการได้นะครับต่อจากตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปยังที่จุดที่ต้องการได้สนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านนารารังนกนะครับ0896577029นะครับอันต้าโซนิกขนาด40หัวพ่นบอดี้สแตนเลสนะครับขอบคุณมากครับ